สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah Easy Design อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่12เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมไฟล์ที่เราจะอัปโหลดใน Adobe Stock นะคะวิดีโอก่อนหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับการสมัคร Adobe Stock สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ดูหรือพลาดเนี่ยก็สามารถกลับไปดูได้นะคะลิงก์จะอยู่ข้างวิดีโอข้างล่างหรือจะอยู่บนหน้าจอนะคะทางด้านขวาหรือซ้ายมือโอเคค่ะก่อนที่เราจะมารู้ว่าเราควรจะเตรียมไฟล์ยังไงเราต้องสำรวจไฟล์ของเราก่อนนะคะว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์เก่าของซาร่าเพื่อนๆจะได้ไฟล์ตัวนี้ไปทดลองทำกันด้วยนะคะก่อนอื่นในไฟล์เนี้ยซาร่าดูแล้วมันมีตัวที่เป็นเคอร์ฟตัวนี้ border ตัวนี้มันจะมีที่เป็นไวท์ฟิลนะคะดูนะตัว border ข้างนอกทำไมต้องมีด้วยล่ะจริงๆแล้วงานนี้โปรเจกต์นี้ซาร่าทำเป็น coloring page เป็นโปรเจกต์หนึ่งแล้วการที่เรา hide คือซ่อนอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ด้านล่างมันเป็นการ saving time ของคนที่ทำสมุด coloring page ทางด้านนี้ครับเป็นการ saving time จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดเส้นและอีกอย่างตัวไฟล์ตัวเนี้ยมันเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่เห็นไหมคะมันเป็นแพทเทิร์นที่ใหญ่แล้วมันโดนครอปเข้ามาจะเห็นว่าตัว rectangle เห็นไหมคะมันจะมีตัวเนี้ยคือตัว square คลิปเข้าไว้อยู่แล้วก็มีตัว circle เดี๋ยวปิดนะจะเห็นได้ชัดก็คือถ้าซาร่าไปตรงนี้ไปที่ canvas transparency คุณก็จะสามารถเห็นว่าไอตัว circle เนี่ยมันมีสีของมันเดี๋ยวซาร่าลองเปลี่ยนเห็นไหมคะมันมีสีของมันอยู่ตรงนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือ1เราต้องเอา border นี้ออกโอเคนะคะไอตัวเนี้ยตัว border ต้องเอาตัว fill เขาออกไปแล้วก็ส่วนที่2เราต้องทำไอตัว curve ก็คือตัวcircle ตรงนี้นะคะอันเล็กๆ remove fill คือเอา fill เขาออก3 clipping mask เอาออกคือเราจะทำเหมือนการ cleaning ไปเลยทำให้ไฟล์นี้เป็นไฟล์เดียวนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างเนี่ย no fill no clipping mask แล้วก็ expand stroke expand curve color ก็คือเช็ค color ว่าเป็นสีดำหรือเปล่านะคะแล้ว merge ก็คือ merge ไฟล์ให้เป็นไฟล์เดียวตัวเดียวไปเลยเพื่อลดการ modify ให้มากที่สุดคือลูกค้าบางคนเขาอาจจะไปทำการ modify ไปต่อยอดไปขายอะไรกับงานของเราต่อโอเคนะคะสิ่งที่เราไม่ควรจะในไฟล์ที่ไม่ควรจะมีในงานของ EPS หรืองานแนวแลกลายอาร์ตเนี่ยคือเป็นงานสีดำอย่างเดียวเป็นเส้นๆสำหรับระบายสีเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆเอฟเฟกต์อยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ไม่ว่า Blend Inner Glow Shadow Gaussian Blur เป็นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์อะค่ะไม่ว่าทำให้ภาพมันเบลอๆสีมันเบลอๆสีมันจางๆอย่างเช่น Fill Opaque เนี่ยค่ะก็ไม่ควรมี Blend Mode ไม่มีรูปภาพไม่ควรมีเอฟเฟกต์ต่างๆไม่ควรมีนะคะคือแต่งานของพวกเราก็ไม่มีอยู่แล้วแต่คือที่ให้ทราบก็คือจำเป็นต้องรู้ไว้หน่อยเผื่อวันไหนคือเราไปทำ drop shadow หรือไปทำอะไรภาพเบลอๆอะไรเงี้ยโอเคค่ะมาเริ่มกันเลยนะเราจะเริ่มด้วยการเอาตัวเคอร์ฟนี้ออกโอเคไหมคะการที่เราจะออกคือก็ลบเขาไปเลยก็ได้2 circle ต่างๆเนี่ยเราไปคลิกเขาทั้งกลุ่มเลยเสร็จแล้วเราก็เอาสีออกเราก็จะเห็นทะลุแบบนี้เลยเห็นไหมคะหลังจากนั้นปุ๊บ clipping mask แต่ก่อนอื่นที่เราจะ clipping mask นะคะเดี๋ยวซาร่าจะให้ดู
เต็มของเขาว่าเขาอยู่แบบไหนซาร่าจะเอาสแควร์นี้ออกไปด้วยหนึ่ง1 2 3เพื่อนๆคลิกทำตามที่ซาร่าทำนะคะเนี่ยคุณก็จะเห็นเนี่ยมันเป็นงานชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งไปเลยสิ่งแรกที่ซาร่าจะให้คุณทำ select เขาทั้งหมดนะคะแล้วไปตรงนี้ edit ungroup all ไป ungroup เขาให้หมดค่ะพอ ungroup เขาหมดแล้วใช่ไหมคะสิ่งที่ซาร่าจะให้คุณทำก็คือพยายาม drag บางส่วนแค่นี้เองเอาแค่นี้ก่อนนะคะลบเขาออกไปอาจจะตรงเนี้ยลบไปนิดหน่อยด้วยก็ได้โอเคหลังจากนั้นก็ข้างบนหน่อยค่ะแต่อย่าเอาไม้ถึงขอบนะคะขอบไปตัวสแควร์สี่เหลี่ยมของเราอะค่ะเพราะเผื่อเราจะขยับขยายงานของเราให้มันอยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้ค่ะพอได้แล้วปุ๊บเราจะล็อกตัวสแควร์เขาไว้หน่อยค่ะล็อกเขาไว้นะคะเรามาดูตำแหน่งไอ้ตัวนี้เราจะกรุ๊ปมันมาอีกทีนะเราก็จะกลายเป็นสองชิ้นหนึ่งคือตัวสแควร์ตัวนี้เห็นไหมคะกลายเป็นตัวสแควร์ตัวนี้กับตัวกรุ๊ปตัวนี้โอเคนะคะก่อนอื่นคุณมาดูว่ามันโอเคไหมก่อนที่คุณจะตัดเส้นหรือจะ expand อะไรของมันนะคะเนี่ยคุณรู้ว่าคุณพอใจไหมถ้าคุณพอใจเราก็จะเริ่มการตัดแต่ถ้าคุณไม่พอใจก็มาขยับขยายกันเลยค่ะดูนะซาร่าน่าจะได้ประมาณนี้โอเคซาร่าพอใจแล้วแค่เนี้ยหลังจากนั้นคุณเลือกทั้งหมดเลยนะเนี่ยไอตัวเฮียเนี่ยของซาร่ามันคืออาร์ตบอร์ดแต่ไฟล์ที่สิ่งที่เราจะทำก็คือกรุ๊ปของแพทเทิร์นทั้งหมดแล้วสแควร์คุณเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะคะ edit ungroup เขาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้แน่ใจ select เขาทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ไปทำการ expand ค่ะ edit เราไป expand stroke กันหลังจากที่เรา expand stroke แล้วปุ๊บคุณจะเห็นว่า texture ของมันจะเปลี่ยนไปนะคะหลังจากนั้นเราจะมาทำการตัดเส้นค่ะShape Builder Tool ตรงนี้นะคะจะใช้เป็นลายหรือใช้เป็นมาร์กี้ก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกนะบางครั้งงานใหญ่แบบนี้เราก็ใช้มาร์กี้ก็ได้แต่มันก็ไม่เวิร์กบางครั้งนะคะบางครั้งก็เนี่ยฟรีแฮนด์ลองมาอีกครั้งนะคะไอ้ตรงไหนที่สามารถเอาออกได้ก็คือเอาออกไปได้เลยนะคะระวังนิดนึงนะเพราะมันจะติดกันแค่นี้แหละเดี๋ยวยังไงเราก็เข้าไปทำการตัดเส้นกันไปเลยทีเดียวเนี่ย Affinity มันจะแบบนี้นะคะก็พยายามซูมอินซูมเอาท์ถ้าคุณเห็นไอ้แบบเนี้ยคุณก็สามารถเอาออกได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากจบตรงนี้ไปแล้วปุ๊บตรงนี้มันจะกลายเป็นแค่วงกลมนะคะเพื่อนๆ
บางครั้งก็จะมีนะคะแบบที่ตัดเลยเกินตัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนที่ทำ coloring page อะค่ะมันใช้ fill เทคนิคเพื่อให้การทำงานได้ fast ขึ้นจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดเส้นนะคะแต่ถ้าตอนอัปโหลดงานเนี่ยแล้วไฟล์มันต้องเป็น EPS เนี่ยก็สมควรจะมาแก้กันนิดนึงตรงนี้มันจะเป็นหลายจุดหน่อยนะตรงกลางเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการดอทไม่ใช่ดอทเขาเรียกอะไรมันเป็นมุมของสามเหลี่ยม3-4 อัน6 อันนะคะมันจะมาดูกันก็จะได้ประมาณหน้าตาแบบนี้นะหลังจากนั้นนะคะคุณไป expand เขาไม่ว่าคุณจะจิ้มไปหน้าจอค้างไป1 อันแล้วกดเนี่ย expand stroke เพราะอันเนี้ยงานแบบนี้ที่เราทำกันมันเป็นแค่ stroke ก็ expand เข้าไปพอ expand คุณจะเห็นไหมคะเห็นแบบว่าเป็นรอยต่อกันไหมสิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าไป merge เขานะคะ merge เขาก็เนี่ยค่ะ merge curve หรือ add แต่ส่วนใหญ่แนะนำให้เป็น merge curve หรือ add ก็ได้นะเรามาดู add กันมันจะกลายเป็นผืนหนึ่งถ้ากลับมาใหม่ถ้าเป็น merge curve เห็นไหมมันจะมีข้อแตกต่างตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยส่วนใหญ่ตัว merge curve split curve เนี่ยมันจะเป็นเชฟซะมากกว่านะคะส่วนถ้าเราต้องการจะเอางานมาใส่เป็นอันเดียวกันเนี่ยเราจะใช้คำว่า add นะคะตรงเนี้ยซาร่าเห็นมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรที่มันจะต้องมีนะเพราะมันเล็กจนเกินไปโอเคให้มันเหมือนกันกับข้างบนตรงนี้ก็เหมือนกันโอเคนะคะ drag เขาไว้ทั้งหมดค่ะแล้วไปตรงนี้ add มันก็จะกลายเป็นผืนหนึ่งแผ่นเดียวงานชิ้นเดียวเห็นไหมครับเป็นกลายเป็นเคิร์ฟไปเลยชิ้นเดียวลองมาใส่ตรงนี้มาดูนะเดี๋ยวซาร่าจะใส่สีให้แบ็กกราวด์ของอาร์ตบอร์ดการจะใส่สีแบ็กกราวด์ให้อาร์ตบอร์ดนะคะคือกดไปตรงที่อาร์ตบอร์ดของมันนะคะที่ชื่อมันนะคะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนสีคุณจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยก็แปลว่างานของเราเป็น transparent ไม่มี background นะคะโอเคไหมเราก็จะเห็นว่างานของเรามันคลีนแล้วนะเรียบร้อยละไม่มีปัญหาสามารถอัปโหลดได้เวลาคุณทำงานประเภทนี้แนวเนี้ยถ้าคุณมีมาตรฐานในการใช้เส้นขนาดของคุณก็ควรจะจดจำเอาไว้นะคะเพราะลูกค้าเวลามาหาที่ช็อปของคุณก็จะรู้ว่าช็อปเนี้ยจะใช้เป็นเส้นประมาณสไตล์แบบนี้โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อการเซฟงานค่ะเวลาเราเซฟงานนะคะเราไปตรงนี้ค่ะตรงที่ document แล้วก็ export ซาร่าจะอธิบายนะคะไฟล์ที่เราจะ export ไปเนี่ยก็จะเป็น EPS อย่างเดียวนะเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ export EPS ตัวนี้มันจะตั้งค่า setting ไว้ให้อัตโนมัติเลยเราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นแต่ก็จะให้ความรู้เพิ่มนะคะ custom ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะ custom เราจะไปเลือกอะไรไม่ได้นะนอกจากเราเลือกอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น preset มาก่อนแล้วเราไปเปลี่ยนมันดูนะพอเราไปเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บกลายเป็น custom เห็นไหมคะกลับมาใหม่เป็นตัวเดิมเราไปเปลี่ยนตรงนี้บ้างล่ะเห็นไหมกลายเป็น custom โอเคนะคะจำไว้นะคะ custom เราไม่สามารถเลือกได้มันจะเป็นเหมือนกันเราไปเลือกที่มันเป็น preset ไฟล์ต่างๆไว้ก่อนแล้วเรามาดัดแปลงอะไรมันนิดๆหน่อยๆมันจะเป็น custom ให้นะคะส่วน EPS Digital File เนี่ยมันเหมาะกับการที่จะทำให้ไฟล์มันขนาดเล็กลงแค่นั้นเองมันก็ยังเป็น EPS เหมือนเดิมนะคะส่วน EPS High Quality เนี่ย
มันเป็นเกี่ยวกับการที่เราเอา EPS ไฟล์เนี่ยมันเป็นของการปริ้นงานเพราะของเรา EPS ค่า DPI เนี่ยค่ะตรงนี้นะค่า DPI ตัวเนี้ยมันไม่มีผลกับเราเพราะมันเป็นเวกเตอร์อยู่แล้วนะคะไม่ว่าเราจะเซตมันยังไงตราบใดที่ในไฟล์เนี้ยมันไม่มีรูปภาพมันจะไม่มีผลกับเวกเตอร์ของเรานะคะส่วน EPS flatten เนี่ยคืออะไรบ้างสมมุติใน EPS ไฟล์ของเราอย่างที่เราทำก่อนหน้านี้มีรูปภาพนะแล้วก็มี text นะแล้วก็มีอะไรอีกทุกอย่างมันจะโดน convert to curve ส่วนรูปภาพจะไม่ convert to curve นะคะรูปภาพเนี่ยมันจะโดน flatten คือมันจะโดนอัดเข้ามาให้มีขนาดไฟล์ที่เล็กลงหน่อยมันก็จะไปตรงกับไอ้ตรงนี้นะคะ document เนี่ยค่ะตรงด้านล่างตรงนี้ quality DPI อะไรเนี่ยถ้ามันมีไฟล์ image เข้ามาแต่ส่วนใหญ่ EPS เราจะไม่มายุ่งอะไรตรงนี้เลยเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับมันเพราะว่าเราแค่รู้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองส่วนจริงๆงานที่เป็น EPS สำหรับ Adobe Stock ก็คือ EPS for Export นะคะเพราะมันจะเซตค่าของมันโดยอัตโนมัติส่วนอันที่2ตัวนี้นะคะ resample นะคะ resample ตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวกับรูปภาพซะมากกว่านะคะไอ้ที่เป็นเนี่ยมีอะไรบ้างมี neighbor ใช่ไหม nearest neighbor ก็คือว่าความชาร์ปของมันความสมูทของมันนะมันว่าชาร์ปเอจบ้างอะไรเงี้ยคือคุณสมบัติพวกนี้เป็นเกี่ยวกับรูปภาพหมดเลยมันอาจจะมีผลเกี่ยวกับเวกเตอร์น้อยมากมันจะเป็นในส่วนของไอ้ตัวเนี้ย2อันสุดท้ายนะคะ2อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเวกเตอร์แต่น้อยมันจะไม่มีผลอะไรมากนะคะส่วนใหญ่คือเราจะไม่ไปเล่นตรงนี้คือปล่อยเขาไปในค่าที่เขาเซตติ้งให้ไว้นะคะส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพมันจะไม่มีผลกับเวกเตอร์ย้ำอีกครั้งนะคะไม่มีผลกับเวกเตอร์ EPS ที่เราจะเซฟมันจะเป็นมีผลเกี่ยวกับรูปภาพที่เราอยู่ข้างในถ้าเกิดเรามีรูปภาพเป็นพิกเซลที่เขาเรียกกันว่า Pixel Image Picture อะไรเนี่ยนี่แหละค่ะรูปภาพนะส่วนตัวเนี้ย PostScript ณปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ PostScript ที่3นะคะเป็นคำว่าเขาเรียกว่า Modern ซอฟต์แวร์ที่สามารถเปิดได้กันทุกซอฟต์แวร์นะคะส่วนไอตัวที่2เนี่ยมันเป็นรุ่นก่อนหน้ารุ่นที่3นะคะคือมันดีกว่ารุ่นแรกคือเป็นรุ่นที่แบบปรินเตอร์หรือพวกปรินเตอร์พวกซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยสามารถเปิดไฟล์ที่เป็นรุ่นเก่าได้มันมาตั้งแต่ปี1980ส่วนรุ่นที่2เนี่ยไอเนี่ย level 2เนี่ย1990นะคะมันดีขึ้นมาหน่อยกว่าในพวกโมเดลรุ่นสมัยโบราณพวกปรินเตอร์สมัยโบราณซอฟต์แวร์โบราณอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังขาดฟังก์ชันบางฟังก์ชันอยู่นะคะอย่างเช่นฟังก์ชันอะไรมั่งซัมฟีเจอร์เนี่ยมันพวกเกรเดียนพวกอะไรพวกเนี้ยมันยังทำงานได้ไม่ดีแต่งานของเราไม่มีเกรเดียนนะคะแต่งานที่เราจะเซฟวันเนี้ยจะเป็นแบบ PostScript Level 3เพราะเป็นคืออะไรซอฟต์แวร์ณปัจจุบันที่อันซอฟต์แวร์ตัวไหนมันก็สามารถเปิดได้ส่วนของที่เป็นIllustrator นะคะของ Adobe เนี่ยน่าจะเป็น PostScript 10หรือ Level 10เขาจะใช้โค้ดไม่เหมือนกันนะคะส่วน Use Document Resolution เนี่ยก็ไม่มีผลกับเราส่วน Allow JPEG Complex เนี่ยก็คือ Compression ก็คือว่าคุณจะให้รูปภาพเนี่ยมันโดนอัดให้ขนาดมันเล็กลงไหมแล้วคุณภาพมันก็จะเล็กลงไปด้วยก็ไม่มีผลกับเรานะคะมันเป็นรูปภาพไฟล์ name ตรงนี้นะคะเราตั้งชื่อไฟล์ของเราไปเลยคุณจะใช้ชื่ออะไรส่วนตัวเนี้ยถ้างานคุณมีอาร์ตบอร์ดตัวเดียวอะไรเงี้ยของซาร่าเนี่ยจะเป็น here ถูกไหมคะ here ตัวนี้ส่วนตัวเนี้ย unsupport rasterite เนี่ยค่ะเนี่ยเราจะบอกมันว่าเนี่ยไองานที่อยู่ข้างในเนี่ยเราจะไปทำ raster light ให้มันเลยไหม convert มันไปเป็นรูปภาพไหม
rasterize เนี่ยแปลว่าไปทำงานไอตัวพวกนี้ให้กลายเป็นรูปภาพแต่ของเราต้องเลือกว่า nothing นะคะเพราะของเราเป็นงาน vector เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นส่วนไอตัวเนี้ย unsupported properties ก็เหมือนว่าไอตัวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในไฟล์มีตัวไหนที่มันไม่ support ให้ rasterize เขาไปเลยนะคะอย่างเช่นฟอนต์อะไรแบบนี้ถ้าคุณมีนะมันจะ raster ให้คุณไปเลยก็คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไร flatten ของมันนี่เองส่วน everything คือทำทุกอย่างเลยแต่เราไม่ทำนะคะก็คือเป็น nothing นะคะมันเป็นเกี่ยวกับรูปภาพซะส่วนใหญ่นะคะโอเคส่วนเนี้ยเห็นไหมคะเราไปทำไอ้ setting เนี่ยมันกลับมาเป็น custom ไป export เหมือนเดิมนะคะ unsupport property นะคะในส่วนของ EPS มันเป็นค่า setting ของเขาคือเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันตรงนั้น minimize ไฟล์ตัวนี้คือไซส์ไฟล์นะคะตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเล่นนะคะก็ปล่อยให้มันเป็นค่าปกติของมันเพราะว่าการที่เราไปทำให้ minimize ไฟล์ให้ไฟล์มันเล็กลงมันเหมาะสำหรับไฟล์ของเราที่มันใหญ่จริงๆใหญ่เกินที่ Adobe Stock Accept นะคะที่ซาร่าอ่านมาน่าจะกี่เมกะไบต์นะน่าจะเป็น40 เมกะไบต์นะแต่ของเราไฟล์ของเรายังเล็กอยู่ relative ตัวนี้นะคะ relative coordinate เนี่ยมันเป็นตำแหน่งของ curve ของจุดของเชฟต่างๆที่อยู่ในไฟล์นะคะมันจะมีค่าตั้งจุดของมันอยู่ถ้าคุณไปกดเมื่อไหร่ปุ๊บค่าต่างๆมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะการที่เราคีปให้มันอยู่แบบนี้คือให้มันเหมือนออริจินอลที่เราอยู่ข้างในของมันนะคะเพราะถ้าคุณไปกดปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บค่าต่างๆเนี่ยมันจะปรับเซตให้มาเป็นค่าเดียวกันหมดตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไปนะคะตรงเนี้ยอย่าไปเล่นอย่าไปโดนมันส่วนตัวเนี้ย embed data meta เนี่ย data meta embed meta data เนี่ยคือเป็นข้อมูลของเราที่มันจะแสดงในตัวเครื่องนะคะตัวของไฟล์ไม่ใช่ตัวเครื่องของไฟล์มันมาจากใครเป็นคนทำอะไรเงี้ยเราค่อยมาดูว่าใน iPad เราสามารถเช็คได้หรือเปล่าเหมือนในรูปภาพอะค่ะเวลาเรารับรูปภาพมาเราเข้าไปที่ property ใช่ไหมแล้วเข้าไปที่ detail มันก็จะโชว์แต่เนี้ยเราไม่แน่ซาร่าไม่แน่ใจว่ามันจะเก็บข้อมูลตรงแสดงข้อมูลตรงนั้นได้หรือเปล่าแต่ถ้าได้เราก็จะเห็นแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะโอเคหลังจากที่คุณเซฟสมมุติค่า EPS export Sara พร้อมตัว resample เนี่ยมันก็เป็นค่าอัตโนมัติของมันPostScript เนี่ยเป็น level 3ของมันอยู่แล้วชื่อ Sara ก็ตั้งแล้วก็ area Sara ก็ select แล้วล่ะส่วนด้านนี้ Sara ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณสามารถกดแชร์หรือกดโอเคหรือคุณสามารถกด preview ก็ได้เราจะเห็นมันดำนะคะเพราะงานเราเป็นสีดำเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะพื้นหลังเราไม่ได้ใส่ตัวบนอาร์ตบอร์ดลองไปเซฟงานค่ะกดเซฟนะแล้วคุณไปเลือกโลเคชันเลยซาร่าจะเซฟเป็นตรงนี้แล้วเพราะซาร่าเคยเซฟไปแล้วโอเคนะคะจำไว้นะคะไฟล์ก่อนหลังจากที่คุณทำอะไรเสร็จปุ๊บเซฟไฟล์ตัวนี้ไว้ก่อนครั้งหนึ่งให้เป็น master ไฟล์ของมันก็คือ .af design นะคะหลังจากนั้นเวลาคุณ export เนี่ยมันจะกลายเป็นนามสกุลอะไรนะ EPS นะเดี๋ยวซาร่าลองเปิดให้เห็นไหมนี่คือ master ไฟล์ของซาร่าคือตัวแรกดูนะนี่คือ master ไฟล์ของซาร่าส่วนในอันที่ EPS จะเป็นหน้าตาแบบนี้ EPS นะคะเห็นนามสกุลเขาไหม EPS ตัวนี้นะตัวนี้ค่ะเราจะลองมาเปิดใน Affinity Designer กันกลับเข้าไปนะคะออกจากตัวนี้เดี๋ยวซาร่าจะซ่อนตัวนี้เข้าไปในไฟล์ตัวอื่นนะคะเพื่อให้มันดูไม่ยุ่งดีหายทำผิดเอาออก
อันนั้นมันเป็นโปรเจกต์ต่อโปรเจกต์นะคะโอเคเดี๋ยวซาร่านี้เข้าไปนี้ไปเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟล์นะคะ Open Document แล้วไปเลือกไฟล์ตัวนี้ค่ะ EPS เป็นไฟล์เดียวนะคะกลายเป็นเลเยอร์เดียวงานของเราต้องสะอาดแบบนี้นะคะหากคุณลูกค้าคนไหนโอ้ยทำไมเส้นชั้นบางเหลือเกินเขาก็ต้องไปหาวิธีในการปรับเส้นใส่สโตรกเข้าไปหน่อยเขาอาจจะเพิ่มสโตรกไปเท่าไหร่ก็ได้เห็นไหมมันก็จะปรับของเขาคงได้เลยเนี่ยเข้าใจไหมคะคือทำยังไงคือให้เขาไปแก้งานเราได้น้อยที่สุดซาร่าลองสาธิตให้ดูนะคะซาร่าจะดูไปเขตไฟล์ตัวนี้ออกมาสมมุติคุณได้ไฟล์ตัวนี้มาคุณอยากเพิ่มความหนาของเส้นนี่เพิ่มเป็นเท่าไหร่แล้วซาร่าเพิ่มไปที่5แล้วกันนะเพิ่มไปที่5คุณจะเห็นว่ามันจะแตกต่างกันใช่ไหมโดเดสมมุติคุณเพิ่มอันนี้ให้มันไปแล้วล่ะคุณสามารถทำให้งานแผ่นนี้เป็นแผ่นเดียวกันได้คุณเข้าไปตรงนี้ expand stroke มันจะมีปัญหาตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ย expand stroke มันจะมีโอเคบางครั้งมันจะไม่มี error แบบนี้นะคะแต่ถ้ามันมี error แบบนี้เราก็ต้องเข้าไปดูละพอเรา expand stroke เป็นยังไงบ้างงานเราเนี่ยคุณสามารถเข้าไปทำตรงนี้ลบเขาออกได้สาระนี่เทคนิคหน่อยๆนะอุ๊ปส์โอเคไปเปิดตัวนี้เข้ามาเห็นไหมคะคุณก็จะได้งานแบบนี้ละหลังจากนั้นทำไงต่อเอาเขาทั้ง2 อันเนี่ยค่ะ drag เขาเข้าไว้แล้วไปเมิร์จมันก็เป็นงานที่หนาขึ้นถูกไหมคะนี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่ซาร่าจะให้ไปมันก็กลายเป็นงานแผ่นเดียวเห็นไหมเส้นหนาเส้นอะไรเนี่ยโอเคนะนี่คือสิ่งที่คุณลูกค้าเวลาดาวน์โหลดงานคุณไปแล้วอยากได้เส้นหนาเขาก็มีวิธีของเขาแต่เราทำยังไงเพื่อให้ protect งานของเราก็คือคุณซื้อไปแค่นี้คุณจะไปต่อยอดอะไรเยอะแยะคุณจะทำงานเป็น coloring book ก็ได้จะทำเป็นยังไงก็ได้แต่ต้องเอาไปใช้ให้ถูกวิธีนี่คือการ protect งานของเราสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะก็คือพยายามฝึกไปเรื่อยๆฝึกมือไปเรื่อยๆทำลายไปเรื่อยๆทำดีไซน์ไปเยอะๆแต่คือต้องให้มันดูดีหน่อยครับที่จะอัปโหลดเอพิโซดต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเอางานที่คุณกะว่ามันสวยของคุณแหละไปอัปโหลดซาร่าแนะนำนะคะต้องเป็นไม่ควรจะเป็นงานที่ซาร่าสอนหรือเป็นงานที่ซาร่าสอนก็ได้แต่คนละดีไซน์จะได้ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้เป็นยูนิคของแต่ละคนไปนะโอเคค่ะวันนี้ซาร่าก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลากับทุกคนละอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe หากชอบวิดีโอแนวนี้ที่มีความรู้สามารถไปต่อยอดในการสร้างรายได้หรือวันหนึ่งถ้าเราอายุมากขึ้นเราไม่ไปทำงานและออฟฟิศเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะซาร่าจะอัปโหลดวิดีโอทุกสัปดาห์ยังไงก็มาคอยชมกันได้วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ